มื่อบัวกลับถึงห้องพักของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้วรถปริศนาคันที่ตามเธอมาตั้งแต่บ้านผู้สิตาก็ได้เลี้ยวไปอีกทางบัวจึงรู้คิดอะไรมากเพราะคิดว่าคงกลับทางเดียวกันมายังด้านของคนที่สะกดรอยเขาคือนักสืบที่กลางอาทิตย์จ้างมานั่นเองเพื่อให้คอยตามดูว่าบัวมีนัยสำคัญยังไงเกี่ยวกับผู้สิตาเมื่อนักสืบคนดังกล่าวเลี้ยวไปอีกทางเขาก็ได้ถ่ายรูปหอพักที่หญิงสาวอาศัยอยู่เอาไว้แล้วส่งข้อความไปให้เจ้านายของเขาทันทีงานของผมมีแค่นี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวฉันจะโอนเงินไปทันทีอาทิตย์เห็นข้อความและตอบรับครับผมมีอะไรเรียกใช้ได้อีกนะครับนักสืบตอบอาทิตย์ซึ่งนอนเล่นอยู่บนเตียงที่คอนโดตัวเองเขาเปิดอ่านข้อความและไม่ได้ตอบอะไรกลับไปพลางนั่งดูรูปภาพที่นักสืบส่งมาให้พร้อมทั้งพยายามขยายดูมันคือหอพักเล็กๆแห่งหนึ่งเป็นตึก5 ชั้นบริเวณนั้นมีแต่พวกพ่อค้าแม่ค้าเข้าอาศัยอยู่ส่วนอีกรูปหนึ่งก็คือรูปตอนที่หญิงสางยืนคุยอยู่กับผู้สิตาหน้าบ้านท่าทางสนิทสนมหัวเราะกันคิกคักชายหนุ่มแปลกเพราะจะไม่ค่อยเห็นโมเมนต์นี้ของผู้สิตาเท่าไหร่นักทันใดนั้นอาทิตย์ก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อโทรไปรายงานความคืบหน้าให้กับภรรยาอันเป็นที่รักของเขาทันทีคุณผมให้นักสืบตามดูเด็กนั่นมาแล้วเดี๋ยวผมไปหาที่บ้านนะอาทิตย์พูดกับปลายสายด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นโอเคค่ะทันทีที่ปลายสายตอบรับทั้งคู่ก็วางสายเป็นอันเข้าใจตรงกันส่วนอาทิตย์เองก็ออกจากห้องไปทันทีในระหว่างที่เขากำลังขับรถไปที่บ้านนิพานั้นเขาก็ได้แวะร้านไอทีแห่งหนึ่งเพื่อซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ให้กับลูกชายเสียก่อนสวัสดีครับสนใจรุ่นไหนดีครับพนักงานร้านต้อนรับอย่างดีขอรุ่นที่สเปคแรงที่สุดครับอาทิตย์กล่าวในขณะที่สายตากวาดดูของรอบๆร้านงั้นต้องรุ่นนี้เลยครับ A-POP สเปคเยี่ยมเล่นเกมกี่เกมก็ไหลลื่นครับพนักงานแนะนำให้พร้อมกับหยิบโน้ตบุ๊กเครื่องดังกล่าวขึ้นมางั้นเอารุ่นนี้เลยครับอาทิตย์ควักเงินในกระเป๋าตังค์ขึ้นมาจ่ายโดยไม่เลือกอะไรมากก่อนที่เขาจะเดินออกจากร้านไปเพื่อตรงไปยังบ้านนิพาทันทีเมื่อถึงบ้านนิพาเขาก็เดินเข้าไปยังห้องทำงานและพบว่านิพากำลังดูเอกสารบางอย่างอยู่มาช้าจังเลยคุณหญิงสาวกล่าวก่อนที่จะลุกขึ้นไปนั่งตรงโซฟาตัวโปรดของเธอพอดีผมแวะซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ให้เจ้าสุริยะมันด้วยน่ะอาทิตย์กล่าวพร้อมกับยกกระเป๋าโน้ตบุ๊กขึ้นมาพร้อมกับเดินไปนั่งข้างๆนิพาเดี๋ยวฉันไปเอากาแฟมาให้นะนิพากล่าวในขณะที่อาทิตย์นั่งลงข้างๆเธอก่อนที่จะลุกขึ้นไปกดกาแฟให้กับเขาเมื่ออาทิตย์ดื่มกาแฟเสร็จท่ามกลางบรรยากาศที่เริ่มตึงเครียดขึ้นเล็กน้อยพวกเขาก็เริ่มคุยกันทันทีเป็นไงบ้างคะเรื่องเด็กนั่นคืบหน้าบ้างไหมนักสืบส่งรูปนี่มาให้ดูครับคุณดูแล้วเป็นไงอาทิตย์กล่าวพร้อมกับยื่นมือถือให้ภรรยาดูอยู่ไปได้ยังไงนะเล็กและโทรมมากห้องด้านในคงไม่ต้องพูดถึงแออัดชะมัดนิพาพูดในขณะที่กำลังดูรูปในมือถือของอาทิตย์ก่อนที่จะเลื่อนดูอีกรูปหนึ่ง2 คนนี้สนิทกันขนาดนี้เลยเหรอเท่าที่ดูนะยายสิตาไม่เคยหัวเราะแบบนี้กับคุณเลยนี่คุณจะหมายความว่าผมไร้น้ำยาละสิเปล่าฉันดีใจเสียอีกที่ยายนั่นไม่ได้หลงรักคุณไม่งั้นฉันคงปวดหัวแย่นิพาพูดปลอบน้ำเสียงอ่อยพร้อมกับยื่นหน้าเข้าไปใกล้แหมคุณก็รู้ผมมีไว้ให้คุณรักได้แค่คนเดียวนะครับชายหนุ่มพูดจาเจ้าชู้พร้อมกับเข้าไปจุ๊บภรรยาของเขาแต่แบบนี้เมื่อไหร่จะได้รู้สักทีล่ะคะว่าสิตานางเลิกกับวินทำไมข่าวก็เงียบไม่มีใครรู้สักคนนิพาพูดพร้อมกับถอยหน้าห่างออกมาอย่างเสียอารมณ์โถคุณผมก็พยายามหาอยู่นะได้เข้าบ้านก็แล้วแต่ไม่เคยเห็นอะไรที่พอจะเป็นประเด็นได้เลยไม่เป็นไรค่ะเอาเรื่องของเด็กนี่ก่อนละกันบางทีอาจจะมีประโยชน์กับเราก็ได้
นิพาเสยะยิ้มอย่างนางร้ายครับคุณนี่ฉลาดจริงๆอาทิตย์พูดก่อนที่จะเข้าไปหอมแก้มนิพาฟอดหนึ่งงั้นคุณเข้าไปหาลูกเถอะค่ะหญิงสาวยิ้มเขินโอเคครับอาทิตย์ตอบกลับพร้อมกับลุกขึ้นพร้อมกับถือโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่เพื่อเซอร์ไพรส์ลูกชายที่ทะเลาะกันรุนแรงครั้งก่อนสุริยะพ่อเข้าไปได้ไหมชายผู้เป็นพ่อเคาะประตูเรียกลูกชายก่อนโดยเพราะกลัวว่าหากเปิดโพร่งเข้าไปจะเกิดเหตุการณ์เหมือนเมื่อวันก่อนอีกได้ครับประตูไม่ได้ล็อกคนด้านในตอบรับเมื่อได้ดังนั้นอาทิตย์ก็เปิดประตูเข้าไปทันทีและพบว่าลูกชายของเขากำลังนั่งอ่านหนังสือการ์ตูนอย่างตั้งอกตั้งใจแทนที่จะอ่านหนังสือที่เป็นประโยชน์บ้างเขาเห็นเช่นนั้นก็มีอารมณ์ฉุนขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็พยายามควบคุมโทนเสียงให้นิ่งเข้าไว้ไม่อ่านหนังสือเรียนบ้างหรอสุริยะไม่มีเสียงตอบรับจากสุริยะทั้งเจ้าตัวยังคงนั่งอ่านการ์ตูนเรื่องโปรดต่อไปอ่ะนี่พ่อซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่มาให้รับรองว่าดีกว่าเก่าแน่นอนชายผู้เป็นพ่อพูดพร้อมจับยื่นโน้ตบุ๊กให้ลูกชายเมื่อได้ยินเช่นนั้นสุริยะเริ่มตอบสนองบ้างเขาหันมาดูด้วยช้าๆเหมือนยังงอนพ่ออยู่แต่เมื่อได้เห็นโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ล่าสุดนั้นแล้วก็ถึงกับตาลุกวาวทันทีโหรุ่นนี้แพงสุดๆโคตรเท่เลยลูกชายอุทานออกมาด้วยความดีใจพร้อมทั้งเอามาดูใกล้ๆด้วยแววตาที่ถูกใจสุดๆอาทิตย์เห็นลูกชายชอบเขาก็ดีใจแล้วถ้าจะดูหนังอย่างว่าอีกอย่าลืมลบแคชด้วยมันจะกินพื้นที่เยอะชายหนุ่มผู้เป็นพ่อพูดพร้อมกับส่งสายตาแซวลูกชายครับพ่อสุริยะตอบขับด้วยเสียงดีใจสุดๆเขาหายโกรธพ่อเป็นปลิดทิ้งงั้นพ่อกลับก่อนนะอาทิตย์พูดพร้อมกับเดินหันหลังกำลังจะออกจากห้องไปขับรถดีๆนะครับทันทีที่สุริยะตอบกลับด้วยรอยยิ้มอาทิตย์ก็ออกจากห้องลูกชายเพื่อขับรถกลับคอนโดของเขาทันทีในบ่ายวันหนึ่งณห้องประชุมสภาในบรรยากาศสบายๆดวงไฟเปิดเพียงแค่ให้พออ่านเอกสารได้เท่านั้นด้านนอกมีตำรวจสภายืนดูแลความปลอดภัยอยู่แค่ไม่กี่คนพรรคไทยเป็นหนึ่งได้ปรึกษาหารือกันว่า5ร้านไหนบ้างที่จะได้มาลงขายหน้าสภาประกอบไปด้วยร้านน้ำร้านอาหารตามสั่งร้านก๋วยจั๊บร้านส้มตำแต่ก็ยังขาดอีก1ร้านของคาวก็มีแล้วเครื่องดื่มก็มีแล้วส้มตำก็มีแล้วนะครับขาดอีกร้านหนึ่งจะเอาร้านไหนดีครับคุณธินกรสสท่านหนึ่งถามขึ้นในขณะที่กำลังดูแบบฟอร์มของแต่ละร้านอยู่ร้านนี้ก็ดีนะครับขนมดอกบัวเชื่อมทั้ง4ร้านยังไม่มีของหวานนี่ครับอีกอย่างก็มีแค่ร้านเดียวที่เป็นของหวานอยู่ด้วยนะครับธินกรกล่าวในขณะนั้นเองนิพาที่นั่งอยู่ข้างๆธินกรก็ได้ทวงขึ้นแต่ร้านขนมหวานร้านนี้ขาดคุณสมบัตินะคะนิพาพูดพร้อมกับขอแบบฟอร์มมาดูขาดยังไงครับคุณนิพาเจ้าของร้านนี้ก็เป็นที่รู้จักแล้วอีกอย่างขายมากกว่า5ปีแล้วด้วยนะครับก็เด็กคนนี้ยังเรียนอยู่เลยนี่คะยังไงนักศึกษาก็ต้องทุ่มเทให้เรื่องเรียนมากกว่าอยู่แล้วนิพานมนาวธินกรเขามีท่าทีครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะตอบนิพาไปว่าจริงด้วยยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยแล้วเราจะเลือกร้านไหนดีล่ะครับของหวานก็มีแค่ร้านเดียวด้วยสิธินกรพูดพร้อมกับหันไปถามสสที่นั่งอยู่ด้านหลังถ้างั้นร้านกล้วยทอดดีไหมครับเป็นของทานเล่นได้สมาชิกท่านหนึ่งตอบเมื่อได้ปรึกษากับสมาชิกท่านอื่นๆเรียบร้อยแล้วก็ดีนะคะคุณธินกรเจ้าของร้านนี้คุณสมบัติก็ครบทุกอย่างแล้วยังรักษาความสะอาดดีด้วยฉันเห็นด้วยค่ะนิพายังคงพูดโน้มน้าวธินกรเขามีท่าทีครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะตอบนิพาไปว่าโอเคครับสรุปตอนนี้เราได้ร้านครบแล้วงั้นเดี๋ยวอีกประมาณ10นาทีคุณนิพาช่วยติดต่อหัวหน้าพรรคใจรวมไทยหน่อยนะครับว่าช่วยเรียกทุกคนมาที่ห้องประชุมหน่อยเพื่อสรุปเรื่องการคัดเลือกร้านธินกรออกคำสั่งหลังจากนั้นทุกคนก็ก้มหน้าก้มตาเคลียร์เอกสารตรงหน้าตัวเองต่อไป10นาทีผ่านไปนิพาได้โทรหาอาทิตย์ตามที่ธินกรสั่งไว้สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์ดิฉันนิพาจากพรรคไทยเป็นหนึ่งนะคะ
นิพาพูดกับปลายสายด้วยคำพูดที่เป็นทางการเพื่อไม่ให้คนอื่นๆสงสัยในสถานะของทั้งคู่ครับปลายสายตอบรับทางเราได้เลือกร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วทางพรรคใจรวมไทยจะมาฟังข้อสรุปด้วยกันไหมคะไปครับเดี๋ยวผมขอตามสมาชิกก่อนยังไงบ่าย 2เจอกันครับอาทิตย์ตอบกลับก่อนที่ทั้งคู่จะวางสายกันไปในขณะนั้นเองทางด้านภูสิตาที่กำลังเดินช้อปปิ้งณห้างแห่งหนึ่งเพื่อคลายเครียดเธอเหลือบไปเห็นตุ๊กตาหมีถือดอกบัวตัวหนึ่งน่ารักมากจึงนึกถึงลูกสาวทันทีและเดินเข้าไปในร้านจ๋าต้องชอบแน่ๆเลยภูสิตากระซิบกับตัวเองก่อนที่เสียงโทรศัพท์จะดังขึ้นหญิงสาวละสายตาจากตุ๊กตาตัวดังกล่าวทันทีสวัสดีค่ะคุณอาทิตย์มีอะไรหรือเปล่าคะหญิงสาวทักทายปลายสายพอดีทางพรรคไทยเป็นหนึ่งโทรมาถามว่าเราจะเข้าร่วมการประชุมหรือเปล่านะครับเรื่องการคัดเลือกร้านค้าผมว่าเราควรไปนะครับไปสิคะภูสิตาตอบปลายสายพร้อมกับเหน็บมือถือไว้ที่หูเพื่อจ่ายเงินแล้วนั่นคุณอยู่ไหนครับอาทิตย์ถามอยู่ห้างค่ะมาเดินเล่นคลายเครียดหน่อยแวะซื้อตุ๊กตาให้จ๋าด้วยงั้นคุณเอาของไปไว้ที่บ้านก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปรับที่บ้านแล้วเราออกมาพร้อมกันได้ค่ะเจอกันที่บ้านนะคะภูสิตาตอบก่อนที่จะวางสายพร้อมทั้งรีบเดินถือตุ๊กตาไปที่รถเพื่อกลับบ้านทันทีเมื่อภูสิตาถึงบ้านของเธอก็พบว่าอาทิตย์จอดรถรอหน้าบ้านอยู่แล้วเธอจึงรีบเข้าบ้านเพื่อเอาตุ๊กตาไปไว้ยังห้องนอนของจ๋าเพื่อหวังว่าเมื่อลูกสาวมาเห็นจะเซอร์ไพรส์ก่อนที่จะรีบไปหาชายหนุ่มที่รออยู่ทันทีเมื่อมาถึงห้องประชุมสภาทั้งคู่เดินเข้าห้องประชุมพร้อมกันในขณะนั้นสมาชิกท่านอื่นก็ประจำที่กันแล้วแสงไฟเปิดสว่างมากขึ้นเพราะคนมากันครบทั้ง2 พรรคสวัสดีครับสวัสดีค่ะท่านประธานอาทิตย์และภูสิตากล่าวสวัสดีท่านประธานพร้อมกันขอบคุณนะครับที่พรรคใจรวมไทยมาเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยธินกรกล่าวในขณะที่นิพามองไปทางอื่นครับคุณธินกรแล้วตกลงว่า5ร้านค้าที่จะเลือกเป็นร้านไหนดีครับผมและสมาชิกได้เลือกกันไว้เรียบร้อยแล้วครับธินกรตอบเรียกความไม่พอใจให้กับสมาชิกท่านอื่นๆในพรรคของอาทิตย์เป็นที่สุดอ้าวแล้วอย่างนี้จะเรียกพวกเรามาทำไมกันคะภูสิตาทักท้วงใจเย็นๆนะครับผมเรียกพวกคุณมาเพื่อรับรู้เท่านั้นว่า5ร้านมีร้านอะไรบ้างธินกรกล่าวอย่างใจเย็นในขณะที่นิพากำลังแสยะยิ้มอย่างสะใจแล้วที่คุณเลือกไว้มีร้านอะไรบ้างคะภูสิตาถามธินกรในขณะที่เขากำลังจะอ้าปากพูดทันใดนั้นนิพาก็ได้พูดแทรกขึ้นมาก็มีร้านอาหารตามสั่งร้านน้ำก๋วยจั๊บส้มตำและกล้วยทอดค่ะนิพากล่าวหน้าตายในขณะที่ธินกรหันไปมองแวบหนึ่งที่เธอแย่งพูดแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างไรเสียข้อมูลก็ตรงกันอ้าวแต่รู้สึกว่าร้านขนมหวานมีอยู่ร้านเดียวทำไมไม่เลือกขนมหวานล่ะคะตามหลักแล้วมีของคาวก็ต้องมีของหวานสิคะคุณธินกรภูสิตากล่าวถามธินกรไม่สนใจนิพาเลยสักนิดนั่นนะสิครับผมเห็นด้วยนะว่าควรมีขนมหวานสมาชิกท่านหนึ่งในพรรคใจรวมไทยแสดงความคิดเห็นขึ้นมาผมได้ปรึกษากับทุกคนแล้วว่าแม่ค้าร้านขนมหวานนั้นขาดคุณสมบัติไปอย่างหนึ่งครับเพราะไม่ได้ทำอาชีพค้าขายเป็นหลักทั้งยังเป็นนักศึกษาอยู่ธินกรกล่าวด้วยความใจเย็นแต่ภูสิตากลับใจร้อนขึ้นถ้าจะตัดสินใจกันแบบนี้ก็ไม่น่าเรียกดิฉันมาให้เสียเวลานะคะภูสิตาพูดพลางส่งสายตาค้อนไปอย่างนิพาพูดแบบนี้ได้ยังไงล่ะคะฉันก็ถามคุณอาทิตย์ไปแล้วว่าพวกคุณจะมากันหรือเปล่าไม่ได้บังคับนะคะว่าต้องมานิพาพูดกระแทกในขณะนั้นเองภูสิตากำลังจะตอบโต้กลับแต่อาทิตย์รั้งเอาไว้ได้ทันใจเย็นๆก่อนนะครับคุณภูสิตายังไงคนที่มีสิทธิ์ก็คือพรรคไทยเป็นหนึ่งตั้งแต่แรกแล้วอาทิตย์กระซิบบอกภูสิตาเงียบไปเพราะไม่รู้จะโต้ตอบอย่างไรดีเพราะนั่นคือความจริงคนที่เสนอโครงการนี้มาตั้งแต่แรกก็คือพรรคไทยเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นพวกเขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจมากกว่ามีอะไรทักท้วงอีกไหมคะ
นิพากระแทกเสียงถามเยาะเย้ยผู้สิตาพูดอะไรไม่ออกเธอได้แต่ยืนนิ่งกำมือเอาไว้อย่างนั้นเพราะเจ็บใจขอโทษนะบัวที่ครั้งนี้ฉันช่วยเธอไว้ไม่ได้หญิงสาวพึมพำในใจเธอเจ็บใจแต่ก็ไม่อยากแสดงออกมากอย่างไรเสียเธอก็มีเหตุผลพอที่จะยอมรับความจริงได้พรรคของเธอคัดค้านเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นเสียด้วยซ้ำครั้งนี้เธอจึงต้องจำยอมให้นิพาเยาะเย้ยเธออยู่อย่างนั้น ถ้างั้นตกลงตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องการประกาศผลผมจะให้คนของผมประกาศผ่านเว็บไซต์เองครับธินกรกล่าวตัดบทสรุปตามนี้นะครับพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์มีเวลาให้ร้านค้าต่างๆเตรียมตัวกันและเริ่มมาขายวันจันทร์ถึงศุกร์ได้เลยฝากคุณธินกรจัดการด้วยนะครับท่านประธานกล่าวไปทางด้านธินกรได้ครับท่านประธานงั้นผมขอจบการประชุมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากท่านประธานกล่าวจบการประชุมก่อนที่ทุกคนจะยืนขึ้นโน้มตัวลงเพื่อแสดงความเคารพต่อท่านประธานหลังจากจบการประชุมท่ามกลางความไม่พอใจของภูสิตาทุกคนก็ได้ทยอยเดินออกมาจากห้องประชุมทันทีทันใดนั้นภูสิตาก็ได้เผชิญหน้ากับนิพาเข้าตรงประตูทางออกอีกครั้งเสียใจด้วยนะคะที่เด็กของคุณไม่ได้รับคัดเลือกนิพาแสดงความเสียใจกับภูสิตาที่ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นักถ้าคุณรู้สึกเสียใจจริงๆฉันจะขอบพระคุณอย่างมากภูสิตาตอบหน้าตายพร้อมกับเดินออกไปจากตรงนั้นทันทีนิพาสะใจที่ครั้งนี้เอาชนะภูสิตาได้เธอจึงไม่ถูกร้อนใดๆกับคำพูดประชดประชันเท่าไหร่นักหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านส่วนอาทิตย์เองก็ไปส่งภูสิตาที่บ้านในเวลาต่อมาในขณะนั่งในรถซึ่งอาทิตย์กำลังไปส่งภูสิตาที่บ้านเขาก็ได้ชวนคุยขึ้นมาเพื่อทำลายความเงียบงันดูคุณหงุดหงิดนะครับเป็นอะไรหรือเปล่าชายนุ่งเอ่ยถามในขณะที่กำลังมองทางแค่รู้สึกเสียเวลาค่ะไม่รู้จะมาทำไมถ้าจะตัดสินใจกันเองแบบนั้นหญิงสาวกล่าวในขณะที่มือกุมขมับพลางมองรถคันอื่นที่กำลังผ่านไปมามันเป็นสิทธิของเขาก็ถูกแล้วนะครับเขาคงอยากให้เรารับรู้เฉยๆฮ่าหญิงสาวได้แต่ถอนหายใจเบาๆอย่างเหนื่อยใจหรือเป็นเพราะว่าเด็กร้านขนมหวานคนนั้นไม่ได้รับเลือกครับก็ฉันแค่อยากช่วยเขาอะค่ะบัวถือเป็นคนที่จะจ๋าสนิทที่สุดตอนนี้ฉันแค่อยากตอบแทนเขาหญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดปนเศร้าไม่เป็นไรนะครับยังไงเขาก็แค่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมชายหนุ่มพูดปลอบพร้อมกับหันไปแตะไหล่หญิงสาวเบาๆจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกนะคะเธอหันมาตอบด้วยยิ้มแห้งๆยังมีเรื่องอะไรอีกครับคุณบอกผมได้นะก็วันก่อนวินเขามาหาลูกที่บ้านค่ะก่อนกลับไปเขาทิ้งท้ายไว้ว่าจะกลับมาอีกภูสิตาพูดน้ำเสียงกังวลฮะแจ้งความดีไหมครับชายหนุ่มถามด้วยความห่วงใยไม่ต้องหรอกค่ะเดี๋ยวจะเป็นข่าวอีกงั้นถ้าคุณมีอะไรโทรหาผมได้ตลอดนะครับชายหนุ่มกล่าวอย่างห่วงใยขอบคุณมากนะคะในขณะนั้นเองเมื่อจบบทสนทนาอาทิตย์ก็ขับรถต่อไปจนใกล้จะถึงโรงเรียนที่จะจ๋าเรียนอยู่นี่ก็ใกล้จะถึงโรงเรียนของน้องจะจ๋าแล้วนะครับเราไปรับเธอกันดีไหมครั้งนี้ไปทานไอศครีมกันดีกว่าเพราะเห็นเธอชอบชายหนุ่มคนขับรถกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้มนี่จะจ๋าก็ใกล้เลิกเรียนแล้วด้วยนะแต่ไม่รู้บัวจะไปรับเธอหรือเปล่านะสิคะขอโทรหาบัวแป๊บนะหญิงสาวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดพร้อมกับหยิบมือถือขึ้นมามีเบอร์ติดต่อกันด้วยเนี่ยอาทิตย์พึมพำในใจพลางเหลือบมองเธอด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็นตืดตืดตืดบัวไม่รับสายเลยน่าจะไม่ว่างงั้นเราไปรับจะจากกันก็ได้ฉันอยากให้เธอเห็นตุ๊กตาไวๆแล้วหญิงสาวพูดขึ้นน้ำเสียงตื่นเต้นหลังจากที่เก็บโทรศัพท์ไว้ที่เดิมในเวลาต่อมาอาทิตย์ขับรถมาจนถึงโรงเรียนที่จะจ๋าเรียนอยู่ในช่วงเวลาเลิกเรียนพอดีเขาหาที่จอดได้เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะลงจากรถกันเมื่อทั้งสองกำลังเดินเข้าไปในโรงเรียนก็พบกับคุณครูประจำชั้นของเด็กน้อยเข้าพอดีอ้าว
สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้มาเร็วจังเลยนะคะ คุณครูประจำชั้นทักทายท่ามกลางเสียงเด็กเจี๊ยวเจ้าในโรงเรียนในยามแสงแดดอ่อนๆ และคุณครูคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่หน้าประตูก็หันมายิ้มทักทายภูสิตาด้วยเช่นกัน พอดีวันนี้ไม่มีเอกสารค้างแล้วค่ะ ก็เลยมาก่อน ว่าแต่วันนี้จะจ่าเล่นคนเดียวเหรอคะภูสิตาถามด้วยความแปลกใจ เพราะปกติก่อนเธอจะมารับ ลูกจะต้องอยู่เล่นกับคุณครูประจำชั้นก่อน ไม่นะคะ ก็เห็นมีคุณผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นพ่อของน้องจ๊ะจ๋านะคะเล่นด้วยอยู่อ้อและมีน้องนักศึกษาคนนั้นด้วย อะไรนะคะ พ่อภูสิตาตกใจ เธอหันไปมองหน้าอาทิตย์แวบหนึ่ง เรารีบไปหาจ๊ะจ๋ากันเถอะครับ ชายหนุ่มที่มาด้วยรีบชวน เมื่อทั้งคู่เดินมาถึงสนามเล่นพื้นที่ประจำของจ๊ะจ๋าสิ่งที่ภูสิตาเห็นคือลูกสาวกำลังนั่งอยู่บนชิงช้าพลางยิ้มหัวเราะอย่างมีความสุขโดยมีวินซึ่งเป็นสามีเก่าของเธอไกวชิงช้าให้อยู่ด้านหลังส่วนบัวคอยรับอยู่ด้านหน้าวินภูสิตาเรียกวินด้วยน้ำเสียงโกรธใจเย็นๆก่อนนะครับคุณอาทิตย์ห้ามปรามพลางแตะไหล่ภูสิตาเบาๆคุณแม่คะเด็กน้อยเมื่อเห็นคุณแม่ก็รีบวิ่งเข้ามากอดด้วยความดีใจในขณะที่ทั้ง3กำลังเดินเข้ามาใกล้สวัสดีค่ะคุณภูสิตาพอดีวันนี้หนูมาก็เห็นคุณพ่อของน้องจ๊ะจ๋านั่งเล่นอยู่ด้วยก็เลยเข้ามาเล่นด้วยกันค่ะบัวกล่าวทักทายภูสิตาด้วยใบหน้ายิ้มเบิกบานพ่อผู้ชายคนนี้ไม่ใช่พ่อจ๊ะจ๋าภูสิตาตอบกลับน้ำเสียงกระแทกจนบัวเหวอไปทันทีอ้าวนี่มันอะไรกันคะบัวหันไปถามวินถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมก็ไม่เป็นไรนะแต่ขอให้ผมทำหน้าที่พ่อบ้างผมคิดถึงลูกจริงๆชายผู้เป็นพ่อพูดด้วยใบหน้าเคล้าน้ำตาพร้อมกับมองไปยังลูกสาวตัวน้อยของเขาในขณะที่ภูสิตาให้ลูกสาวไปยืนอยู่ข้างหลังเธอผมว่าคุณกลับไปเถอะนะครับอย่าทำให้เด็กต้องมีปัญหาเลยอาทิตย์ที่ยืนอยู่ข้างๆภูสิตาพูดแทรกขึ้นนี่มันเรื่องของครอบครัวยุ่งอะไรด้วยวินพูดพร้อมกับชี้หน้าก่อนที่จะเข้าไปต่อยอาทิตย์แต่ภูสิตาห้ามไว้เสียก่อนอย่ามาทำนิสัยต่ำๆแบบนี้ต่อหน้าลูกฉันนะภูสิตาผลักวินออกไปทุกคนใจเย็นๆก่อนนะคะค่อยๆคุยกันดีกว่าบัวซึ่งเป็นคนนอกพยายามบอกให้ทุกฝ่ายใจเย็นถึงแม้จะยังงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ก็ตามยังไงผมก็ไม่ยอมแค่นี้หรอกนะผมบอกแล้วว่าจะมาอีกวินกระแทกเสียงใส่หน้าภูสิตาพลูดทันใดนั้นอาทิตย์ทนไม่ไหวเขาเข้ามาต่อยวินอย่างสุดแรงแกไอ้อาทิตย์คนโดนกำปั้นเดินเซเกือบล้มเขาโมโหมากตะโกนเสียงดังสนั่นจนผู้คนในโรงเรียนเริ่มหันมาให้ความสนใจชายหนุ่มกำมือแน่นเพื่อจะต่อยอาทิตย์กลับไปฮือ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 จ๋าจ๋าร้องไห้ออกมาด้วยความตกใจทันใดนั้นบัวที่ยืนอยู่ใกล้ๆวินเธอก็ได้เข้าไปหาเด็กน้อยพร้อมกับกอดเธอเอาไว้ภูสิตาเองหันมาปลอบลูกสาวเช่นกันโอ้ไม่ร้องนะคะจ๋าจ๋าพี่อยู่นี่ไม่ต้องกลัวนะดอกบัวปลอบจ๋าจ๋ายังอ่อนโยนพร้อมทั้งเข้าไปกอดเธอไว้เห็นไหมว่าคุณทำให้ลูกตกใจแค่ไหนภูสิตาพูดกับวินในขณะที่เธอเองก็กันอาทิตย์เอาไว้เพราะกลัวจะปะทะกันอีกผมทำเหลือตาคุณก็เห็นว่าเป็นมันน่ะเขาพูดด้วยความโมโหพร้อมกับชี้หน้าอาทิตย์ทันใดนั้นเองก็มีรปภ.เดินเข้ามาถามเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นครับไม่มีอะไรแล้วค่ะเรากำลังจะแยกกันภูสิตาหันไปตอบรปภ.เมื่อวินเห็นรปภ.ก็รีบเดินออกไปจากตรงนั้นทันทีฝากไว้ก่อนนะวินทิ้งท้ายเอาไว้ก่อนไปพร้อมกับชี้หน้าอาทิตย์ก่อนที่รปภ.ก็เดินออกไปเช่นกันในขณะที่วินเดินออกไปจ๋าก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุดเธอกอดบัวไว้แน่นเพราะความกลัวภูสิตาที่ยืนอยู่ตรงนั้นเธอเองก็โน้มตัวลงไปหาลูกสาวเพื่อปลอบโยนจ๋าลูกไม่เป็นไรแล้วนะหญิงสาวผู้เป็นแม่จะจับมือลูกสาวแต่เธอปัดมือออกเสียอย่างนั้นน้องจ๋าคนเก่งครับไม่ต้องร้องไห้แล้วนะไม่มีอะไรแล้วลุงขอโทษนะครับที่ทำให้หนูตกใจอาทิตย์โน้มตัวลงมาพูดกับเด็กน้อยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนในขณะที่เธอยังกอดบัวไว้แน่นฮือ
จ๋าร้องไห้หนักกว่าเดิมอาทิตย์ปลอบไม่ได้ผลเขาหงุดหงิดอีกครั้งจึงยืนขึ้นก่อนที่จะหันไปเตะทรายด้านหลังด้วยความโมโหน้องจ๋าคะไม่มีอะไรแล้วหนูเงยหน้าขึ้นมองพี่ก่อนสิเด็กน้อยค่อยๆเงยหน้าขึ้นเห็นไหมคะว่าไม่มีอะไรแล้วบัวพูดปลอบพร้อมกับปาดน้ำตาให้ก่อนที่เด็กน้อยจะหยุดร้องไห้ในเวลาต่อมาไหนยิ้มให้พี่ได้ชื่นใจหน่อยสิบัวพูดในขณะเช็ดน้ำตาจ๋าๆไปด้วยเด็กน้อยค่อยๆยิ้มอย่างช้าๆและหยุดร้องไปในที่สุดภูสิตามองดูทั้งคู่ด้วยความปลื้มใจถ้าเป็นเธอก็คงทำอะไรไม่ถูกแต่บัวกลับรับมือได้ดีในขณะที่อาทิตย์ยืนสีหน้าบึ้งตึงอยู่ข้างหลังมองไปด้วยความอิจฉาบัวเบาๆจ๋าคะงั้นวันนี้แม่เป็นคนเลี้ยงไอติมเองดีไหมให้หนูเลือกเลยจะเอารสไหนกี่ก้อนภูสิตาพูดกับลูกสาวพร้อมกับลูบศีรษะเธอเบาๆค่ะคุณแม่จ๋าตอบกลับเมื่ออารมณ์ดีแล้วเธอก็เข้าไปโอบกอดคุณแม่บ้างงั้นเดี๋ยวผมพาไปนะครับอาทิตย์พยายามยับยั้งความหงุดหงิดเอาไว้ก่อนจะอาสาพาทั้งคู่ไปด้วยกันนะบัวภูสิตาเอ่ยปากชวนบัวหันไปทางอาทิตย์พักหนึ่งแล้วเงียบไปด้วยกันนะคะพี่บัวเด็กน้อยอ้อนขอก็ได้จ้ะหญิงสาวรับคำเชิญในขณะที่อาทิตย์ยังทำสีหน้าเซ็งๆ ทันใดนั้นเองทั้ง4คนก็ออกไปจากโรงเรียนเพื่อตรงไปยังร้านไอศครีมร้านโปรดของจ๋าทันทีเมื่อมาถึงร้านทั้ง4ก็ได้เข้าไปเลือกนั่งโต๊ะในสุดเพราะด้านหน้าหนาแน่นไปด้วยผู้คนวันนี้มากันพร้อมหน้าเลยนะคะพนักงานรับออเดอร์เข้ามาทักทายอย่างเป็นมิตรพี่บัวของจ๋าเอาเหมือนเดิมนะคะเด็กน้อยที่นั่งติดกับบัวพูดขึ้นรถเดิมนี่รถไหนเอ่ยอาทิตย์โน้มหน้าเข้ามาถามแต่เด็กน้อยกลับไม่ตอบอะไรเพียงแค่ชี้รูปให้ดูเท่านั้นของน้องเรนโบว์2 ก้อนนะคะบัวอัพช็อกโกแลตค่ะแล้วคุณอาทิตย์กับคุณภูสิตาล่ะคะบัวออเดอร์ผ่านพนักคนดังกล่าวพร้อมทั้งหันไปถามอีก2 คนที่นั่งตรงข้ามผมกับคุณภูสิตาเอามะนาวละกันครับทำไมคุณแม่กับลุงอาทิตย์ต้องกินเหมือนกันด้วยคะจ๋าถามด้วยความสงสัยในขณะที่พนักงานกำลังเดินไปตักไอศครีมเพราะเราชอบรสมะนาวเหมือนกันไงล่ะลูกลุงเขาก็เลยสั่งให้แม่ด้วยไงภูสิตาพูดพร้อมกับเอื้อมไปลูบหัวลูกสาวตัวน้อยด้วยความเอ็นดูวันนี้น้องจ๋าพูดเยอะดีนะครับอาทิตย์เมื่อได้ยินเด็กน้อยพูดอย่างนั้นจึงหันมาพูดกับภูสิตาด้วยน้ำเสียงดีใจไม่นานนักไอศกรีมของทั้ง4 คนก็ได้มาเสิร์ฟในเวลาต่อมาทุกคนนั่งทานกันเงียบๆมีแต่บัวกับจ๋าที่นั่งทานไปด้วยป้อนกันไปด้วยอย่างอารมณ์ดีจนแทบจะลืมเรื่องร้ายๆที่ผ่านมาไปจนหมดหญิงสาวผู้เป็นแม่เห็นเช่นนั้นเธอจึงยิ้มและหัวเราะไปกับทั้ง2ไปด้วยอย่างมีความสุขในขณะนั้นเองคุณอาทิตย์ก็ได้ชวนคุยขึ้นในบรรยากาศที่ดูเหมือนเขาจะเป็นส่วนเกินนี่ผมก็เพิ่งได้เจอบัวครั้งแรกเลยนะเนี่ยสนิทกับจ๋าจริงๆด้วยนะครับสนิทกันโดยบังเอิญนะคะบัวยิ้มตอบก่อนจะทานไอศครีมต่อแล้วมาอยู่กรุงเทพคนเดียวนานหรือยังครับก็นานแล้วนะคะเกือบ6 ปีได้แล้วจริงๆมาอยู่กรุงเทพนานแล้วน่าจะหางานที่ดีกว่าทำจะได้ไม่ต้องลำบากเขาเริ่มใช้คำถามก้าวก่ายจนภูสิตาเริ่มหันไปมองแต่ก็ยังไม่พูดอะไรยังคงทานไอศครีมกันต่อไปไม่ลำบากหรอกค่ะงานนี้อิสระที่สุดแล้วแถมวันที่ขายดีนี่ได้มาเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะบัวยังคงยิ้มตอบแต่ถ้ารีบเรียนให้จบแล้วทำงานบริษัทมีเงินเดือนมีสวัสดิการดีกว่านะครับที่บ้านจะได้ไม่ลำบากคุณอาทิตย์รู้ได้ไงคะว่าที่บ้านบัวลำบากบัวถามด้วยความสงสัยในขณะที่ชายหนุ่มชะงักไปเล็กน้อยที่ถามไปอย่างลืมตัวก็ดูจากการใช้ชีวิตไงครับไม่มีเด็กบ้านฐานะดีคนไหนหรอกที่จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแถมยังมาเป็นแม่ค้าอีกเขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่จุกไปถึงข้างในจิกกัดบัวจนภูสิตาที่นั่งฟังอยู่ต้องขัดจังหวะขึ้น
บัวไปขอน้ำเปล่าที่เคาน์เตอร์ให้หน่อยสิภูสิตาเอ่ยปากขอดอกบัวเพื่อขัดจังหวะการคุยของทั้งคู่ ได้ค่ะ ถึงจะงงหน่อยแต่บัวก็ตอบรับคำขอนั้นหนูไปด้วย เด็กน้อยพูดขึ้นก่อนจะลุกตามบัวไป ในขณะที่ทั้งคู่เดินไปถึงเคาน์เตอร์ในขณะที่รอพนักงานกดน้ำให้จาก็พูดขึ้นว่าหนูไม่ชอบลุงอาทิตย์เลยฮะทำไมล่ะคะบัวที่จับมือจ๋าอยู่ได้ถามกลับก็ลุงอาทิตย์ว่าพี่บัวเด็กน้อยพูดน้ำเสียงปนเศร้าลุงเขาก็แค่พูดเฉยๆเองจ้าไม่มีอะไรหรอกอีกอย่างลุงอาทิตย์เขาเป็นเพื่อนกับคุณแม่ของน้องเรนด้วยนี่นาถึงบัวจะรู้สึกแบบเดียวกันแต่ก็ตอบกลับไปแบบนั้นเพราะไม่อยากให้เด็กน้อยต้องรู้สึกไม่ชอบเพื่อนของคุณแม่ของเธอจ๋าไม่ตอบอะไรกลับไปเพียงแค่พยักหน้าให้เท่านั้นในขณะเดียวกันด้านภูสิตาและอาทิตย์ที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนั้นชายหนุ่มก็ทานไอศครีมอย่างสบายใจแต่ภูสิตาอึดอัดใจเลยต้องพูดบางอย่างขึ้นเมื่อกี้คุณถามบัวไปแบบนั้นฉันว่ามันไม่สมควรเลยนะคะไม่สมควรยังไงผมแค่พูดความจริงบางทีเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องก็ได้นี่คะอีกอย่างเด็กคนนั้นจะรู้สึกยังไงถ้ามีคนอื่นมาพูดถึงครอบครัวเธอแบบนั้นภูสิตาเริ่มทาลมขึ้นดูเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนี่ดูสิยังยิ้มหัวเราะได้อยู่เลยอาทิตย์พูดพร้อมกับหันไปมองบัวซึ่งยืนพูดคุยสนุกสนานอยู่กับเด็กน้อยขณะที่รอน้ำดื่มคือถ้าเขาไม่แสดงออกมาคุณก็จะพูดจาดูถูกเธอแบบนั้นไปเรื่อยๆหรอคะคุณอาทิตย์ภูสิตาเริ่มโมโหใจเย็นๆสิครับผมแค่พูดเฉยๆไม่ได้จะดูถูกเลยฮ่าฮ่าเขาตอบกลับพร้อมกับหัวเราะเบาๆอย่างกับเป็นเรื่องสนุกคุณไม่คิดแต่บัวเขาจะคิดยังไงหรอคะนี่คุณจะเดือดร้อนแทนทำไมไม่เห็นต้องให้ค่าเด็กแบบนั้นขนาดนั้นอาทิตย์เริ่มอารมณ์ร้อนตามภูสิตาแต่เด็กคนนั้นคือเด็กที่จ๋าสนิทและไว้ใจที่สุดฉันสมควรแคร์เขานะคะอ๋องั้นผมคงไม่มีค่าอะไรเพราะจ๋าไม่ได้สนิทกับผมสินะอาทิตย์พูดด้วยน้ำเสียงน้อยใจก่อนวางช้อนไอศครีมลงไม่ใช่แบบนั้นนะคะหญิงสาวรีบแก้ตัวที่คุณพูดก็หมายความแบบนั้นแหละครับผมขอตัวก่อนดีกว่าอาทิตย์พูดก่อนที่จะลุกขึ้นแล้วเดินออกจากร้านทันทีคุณอาทิตย์ภูสิตาพยายามเรียกแต่อาทิตย์ก็ไม่หันกลับมาเขาไปโดยที่ไม่ห่วงว่าหญิงสาวจะกลับอย่างไรโดยซ้ำเพราะเธอไม่ได้พารถมาตั้งแต่แรกทันใดนั้นเองเมื่อบัวได้น้ำเปล่าแล้วเธอเห็นคุณอาทิตย์เดินออกไปจึงรีบกลับไปนั่งที่โต๊ะพร้อมกับจ๋าทันทีเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะเธอถามในขณะยื่นน้ำเปล่าให้ภูสิตาพอดีคุณอาทิตย์เขามีธุระต่อเลยขอกลับก่อนเย่เราได้อยู่กันแค่3 คนเด็กน้อยเผลออุทานออกมาด้วยความดีใจไม่เอานั้นคะจ๋าบัวกระซิบฮ่ารีบกินกันดีกว่าจ้าแม่มีของเซอร์ไพรส์ลูกด้วยนะอะไรคะจ๋าถามเสียงใสไม่บอกให้ลูกดูเองดีกว่าภูสิตาตอบกลับด้วยใบหน้าเย้าเล่นงั้นเรารีบกินกันดีกว่าเนอะบัวพูดกับเด็กน้อยที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาทานไอศครีมเมื่อทั้ง3 คนทานไอศครีมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันสีนั่งแท็กซี่ไปเพื่อบ้านภูสิตาทันทีระหว่างทางกลับบ้านทั้ง3 คนพูดคุยกันสนุกสนานภูสิตาให้ลูกสาวของเธอนั่งตรงกลางเธอมีความสุขมากที่ได้เห็นจ๋าหัวเราะได้ขนาดนี้ในขณะเดียวกันเธอก็หันไปมองบัวแวบหนึ่งจู่ๆก็รู้สึกผิดขึ้นมาที่ช่วยให้บัวเป็นหนึ่งในร้านค้าอย่างที่หวังไว้ไม่ได้เธอไม่รู้ว่าควรบอกเลยดีไหมหรือให้เจ้าตัวรู้ข่าวเองในวันรุ่งขึ้น